สวัสดีครับคุณผู้ชมแกะกล่อง Insta 360 X2 Action Cam มาแรงที่ถ่ายคลิปออกมาแล้วนะครับไม้เซลฟี่ล่องหนนะครับไม่เห็นว่าถืออยู่เลยทำคลิปแกะกล่องซื้อร้านไหนคุ้มสุดนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ละกันนะครับใต้คลิปไปดูกันเลยในกล่องนะครับมีอะไรกันบ้างข้อดีนะครับของร้านนี้เขาจะแถมไม้เซลฟี่ Insta 360 มาด้วยนะครับในราคาที่พอๆกันกับร้านอื่นๆเริ่มแกะกันเลยนะครับปล่อยให้คลิปมันไหลไปนะครับตรงไหนสำคัญผมจะอธิบายให้ฟังในคลิปนะครับอันนี้ไม่แนะนำนะครับตอนเปิดกล่องอย่าเขย่ากล่องแบบในคลิปนะครับเพราะเดี๋ยวจะเกิดความเสียหายกับเลนนะครับเนื่องจากว่านะครับเลนรุ่นนี้เป็นเลนแบบว่าตาปลานะครับหรือว่าเป็นเลนแบบนูนนั่นเองนะครับมาต่อกันที่ไม้เซลฟี่นะครับที่ร้านนี้เขาแถมมาให้ในราคานี้นะครับไปกดซื้อกันเองนะครับผมจะลงลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปละกันนะครับไม้ยาวเนี่ยประมาณ 1.2 เมตรนะครับและรุ่นนี้นะครับเขาจะมีไม้เซลฟี่ที่ยาวกว่านี้นะครับไว้สำหรับทำโดรนเฟกช็อตนั่นเองต้องไปหาซื้อเพิ่มกันเองนะครับแต่ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับส่วนกริปเนี่ยจะจับกระชับมือมากๆไม่มีหลุดมือนะครับฝืดนิดๆเลยเวลาเราจับถือเนี่ยรับรองได้ว่ามันไม่ลื่นอย่างแน่นอนนะครับมาดูในส่วนของตัวบอดี้กันนะครับปุ่มเปิดปิดสวิตช์เนี่ยจะอยู่ด้านข้างของเครื่องนะครับและช่องใส่แบตเนี่ยจะอยู่ด้านข้างนะครับพร้อมกับช่องเสียบ SD card นะครับจะอยู่รวมกันนะครับกับช่องแบตนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับท้ายคลิปว่าใส่ยังไงรุ่นนี้นะครับกันน้ำได้10 เมตรนะครับแต่ผมว่ายน้ำได้ไม่เกิน2 เมตรนั่นเองก็ไม่เป็นไรนะถ้าจะเอาลงไปนะครับก็เช็ครูให้เรียบร้อยนะครับว่าเราประกอบให้เรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับและช่องเสียบชาร์จเนี่ยจะเป็นแบบ USB-C นั่นเองและมีไมค์รอบทิศทางอันนี้ผมจำไม่ได้นะครับว่ามีไมค์กี่ตัวแต่ผมเห็นมีอยู่2ตัวชัดเจนแบบนี้นะครับอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับไม้เซลฟี่สายชาร์จซองใส่แบบซอฟต์เคสตัวกล้องผ้าเช็ดเลนอย่างดีแล้วก็ SD card 64 GB นะครับอันนี้สำคัญอย่าทำซองใส่ซอฟต์เคสหายนะครับเพราะมันจะช่วยป้องกันเลนนูนของกล้องได้วิธีการเก็บนะก็เก็บแบบตามในคลิปได้เลยเพิ่มเติมนะครับรุ่นนี้ก็จะมีเลนการ์ดขายด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับถ้าอยากจะซื้อช่องเสียบแบตและ SD card นะครับจะอยู่รวมกันนะครับเวลาถอดนะครับให้กดเขี้ยวนะครับที่มันล็อกทั้ง2ฝั่งออกมามันก็จะเด้งออกมานะครับแล้วเวลาใส่แบตกลับเข้าไปเนี่ยก็ใส่กลับในท่าเดิมได้เลยนะครับมันจะล็อกแล้วมันจะมีเสียงดังกริ๊กทีนึงนะครับมากดปุ่มเปิดเครื่องกันนะครับรุ่นนี้เขาจะมีไฟสถานะนะครับพร้อมกับเป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะครับสามารถเซตค่าต่างๆเบื้องต้นที่หน้าจอได้นะครับรุ่นนี้รองรับคำสั่งเสียงภาษาอังกฤษและภาษาจีนเท่านั้นไม่รองรับคำสั่งเสียงภาษาไทยนะครับแต่ก็ไม่ยากนะครับหากพูดภาษาอังกฤษสำเนียงไทยมันก็ทำงานตามคำสั่งนะครับอาทิคำสั่งหลักๆนะครับ Take a picture Start recording Stop recording Shut down camera Mark thatมาร์กแดดก็จะเป็นการจับวัตถุนะครับขนาดเคลื่อนไหวอยู่ขนาดถ่ายคลิปนะครับมันก็จะไปมาร์กจุดนั่นเองแล้วก็ถ่ายไปนะติดตามให้เราก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นคลิปอันบ็อกนะครับคงบอกคร่าวๆนะครับถ้าอยากรู้นะครับต้องซื้อมาลองเองเลยนะครับคุณผู้ชมพูดง่ายๆว่าต้องเสียทรัพย์กันเลยนะครับเมนูการใช้งานนะครับจะมีการโรเตตตามแนวตั้งและแนวนอนการถือของไม้เซลฟี่ด้วยนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานส่วนช่องเสียบนะครับจะเป็นแบบ USB-C นั่นเองขนาดเสียบจะมีไฟสถานะนะครับแจ้งเตือนว่าแบตเต็มหรือยังนะครับส่วนช่องเสียบ SD card จะอยู่ร่วมกับช่องแบตนะครับก็ดูตามคลิปนะครับใส่เองง่ายไม่ยากเลยนะครับแบบนี้สรุปนะครับน่าซื้อไหมนะครับถ้าเป็นคนชอบเที่ยวคนเดียวไม้นี้ตอบโจทย์เลยนะครับหรือว่าสายไบเกอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นไม้ล่องหนที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับบอกตรงๆนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับมันดีกว่า GoPro Max นะครับ Insta 360 X2 เนี่ยจะได้มุมมองที่แปลกขึ้นและที่สำคัญเนี่ยมันหลบมือตอนจับไม้เซลฟี่ได้ดีกว่า GoPro Max นั่นเองนะครับเพราะคงไม่มีใครถ่ายให้คุณได้เหมือนกับเจ้าตัว Insta 360 X2 อย่างแน่นอนนะครับเชื่อดิก่อนที่คุณจะซื้อเนี่ยคุณดูคลิปคนอื่นมาแล้วอย่างมากมายนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก่อนจบคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับถ้ามีอะไรเนี่ยก็ถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับถ้าว่างจะมาตอบให้นะครับไปแล้วนะครับขอบคุณครับ